เมื่อประชาชนในรัฐทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของย่านแปซิฟิกของสหรัฐอย่างโอเรกอนและวอชิงตันไม่ต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนื่องจากปัญหาเรื่องการจัดเก็บกากของเสียและงบประมาณก่อสร้างที่บานปลายอะไรเล่าที่เป็นทางออกในการใช้ไฟของพวกเขาวันนี้ดิฉันและคณะได้เดินทางออกจากซีแอตเทิลไปทางทิศตะวันออกของรัฐวอชิงตันเพื่อไปดูทางเลือกในการใช้พลังงานของคนที่นี่ใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงก็มาถึงสถานที่ที่เรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือกสำหรับวันนี้และอนาคต Building wind has become popular in Washington and Oregon in part because we cannot build more hydropower here. Most of the state is still powered by hydropower, but we can't build any more hydropower for environmental reasons. And gas is expensive, and coal is also problematic from an environmental perspective. And after, there haven't been any nuclear power plants built here in a long time either. So wind is one of the options that the utilities are looking for to get new generation. ใช่แล้วค่ะที่นี่คือฟาร์มกังหันลมไวท์ฮอร์สฟาร์มกังหันลมไวท์ฮอร์สเป็นของบริษัทพูเจซาวซึ่งเป็นผู้นำด้านการใช้พลังงานหมุนเวียนในแถบนี้ฟาร์มตั้งอยู่บนพื้นที่ 30,000 ไร่เริ่มก่อสร้างในปี 2548 ใช้เงินลงทุนราว 13,000 ล้านบาทปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่229เมกะวัตต์ฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านี้มีกำลังการผลิต229เมกะวัตต์ค่ะพูดง่ายๆก็คือว่ามากกว่าเขื่อนปากมูลของบ้านเรา2 เท่าตัวลักษณะสภาพที่เห็นเสาที่เป็นกังหันลมนี้ก็จะมีความสูงเทียบเท่ากับเทพีสันติภาพค่ะโดยจะใช้ทั้งหมด127ต้นค่ะจะเอากลับบ้านนะฮะยังให้รอบก่อนเสากังหันลมขนาด10คนโอบนี้สูงประมาณต้นละ 90-100 เมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางของปีกประมาณ80เมตรแต่ละต้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 1.8 เมกะวัตต์ในขณะที่แผงโซลาร์เซลล์ที่เห็นอยู่นี้จำเป็นต้องมีไว้เผื่อในกรณีที่ไม่มีลมที่เราเห็นเนี่ยคือโซลาร์เอเนอร์จีนะฮะสาเหตุที่เขาต้องติดตั้งอันนี้เพราะว่ากังหันลมฟาร์มที่นี่เนี่ยนะฮะมันอาจจะเกิดปัญหาว่าบางครั้งลมมันแรงมันต่ำเนี่ยเมื่อแรงมันต่ำเนี่ยมันอาจจะทำให้กำลังผลิตไฟฟ้าที่ได้เนี่ยมันลดลงเขาก็เลยเอาตัวนี้เข้าไปเสริมเพื่อที่จะให้ได้กระแสไฟฟ้าที่มันคงตัวมันก็ทำให้ในเวลาที่ลมปกติไม่มีปัญหาเนี่ยตัวนี้ก็ได้เป็นไฟฟ้าเพิ่มด้วยเข้าไปไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากโซล่าจะตรงเข้าไปในระบบเดียวกับของกังหันเลยเราจะเห็นเวลาเรามาที่นี่เนี่ยเราพบว่าเขามีการปรับปรุงตัวเทคโนโลยีกับปัญหาเก่าๆเช่นในอดีตเนี่ยตัวกังหันลมเนี่ยมันเคยเกิดปัญหาเรื่องเสียงดังหรือเรื่องนกบินมาแล้วถูกเทคโนโลยีอันนี้แก้ปัญหานั้นได้หมดแล้วนะฮะก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยความเร็วของกังหันลมนะเราจะเห็นว่ามันเร็วในระดับที่สม่ำเสมอไม่ว่าลมจะแรงเพิ่มขึ้นก็ตามถ้าลมแรงมากกว่านี้กังหันลมที่เราเห็นก็จะขนาดนี้แต่ว่าเขามีตัวเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้กำลังผลิตไฟเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากลมแรงนะตัวนี้ก็เลยทำให้ไม่มีเสียงแล้วก็นกบินผ่านไปได้โดยไม่ถูกตีตายคำถามเรื่องการทำฟาร์มกังหันลมหรือการใช้พลังงานจากลมที่ดิฉันเคยได้ยินบ่อยๆที่เมืองไทยมีหลายคำถามทั้งคำถามที่ว่าเรามีพื้นที่เพียงพอหรือไม่เมืองไทยมีลมแรงพอที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่าและพลังงานลมมีต้นทุนการผลิตที่สูงไม่ใช่หรือวินฟาร์มเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกับกิจกรรมอย่างอื่นได้ถ้าเราดูเนี่ยมันไม่ได้รบกวนสภาพแวดล้อมอะไรมากเดิมเนี่ยเราเชื่อว่าการลงทุนผลิตกังหันลมเนี่ยมันต้นทุนสูงแต่เรามาที่นี่คราวนี้เราพบว่าจริงมันไม่จริงนะเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆมันถูกกว่าการลงทุนวิธีอื่นด้วยซ้ำไปนะฮะคือเขาบอกว่ามันเป็นทางเลือกซึ่งในขณะนี้คือถูกที่สุดสำหรับที่นี่
เจ้าหน้าที่ของบริษัทพูเจซาวเล่าให้ฟังว่าข้อท้าทายในการทำฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของที่นี่แตกต่างไปจากข้อท้าทายที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยเขาบอกว่าข้อท้าทายของที่นี่คือชาวบ้านไม่อยากให้มีฟาร์มกังหันลมอยู่ใกล้บ้านเพราะพวกเขามองว่ามันน่าเกลียดที่มีกังหันมาตั้งปัจจุบันฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างไวท์ฮอสนี้เกิดขึ้นมากในรัฐวอชิงตันโดยที่รัฐวอชิงตันได้ตั้งเป้าหมายว่าในอีก12ปีข้างหน้ารัฐนี้จะใช้พลังงานหมุนเวียนให้ได้ถึง 15% ซึ่งก็เชื่อว่าน่าที่จะสำเร็จตามเป้าหมายที่ทางรัฐนี้ได้ตั้งไว้เพราะในขณะที่เรานั่งรถไปตามถนนเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีรถบรรทุกเสากังหันลมวิ่งผ่านเราไปอยู่เสมอๆ